แม้ว่าในปัจจุบันจะยังไม่มีสิ่งที่ยืนยันได้อย่างชัดเจนว่ามนุษย์ต่างดาวในยุคโบราณนั้นมีจริงหรือไม่แต่ในประวัติศาสตร์ก็ยังพอมีคำอธิบายที่สมเหตุสมผลสำหรับเหตุการณ์ต่างๆที่ไม่สามารถอธิบายได้อยู่และในวันนี้อับดุลไททูบจึงได้คัดสรรมานำเสนอให้ชมกันใน4 เรื่องเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวโบราณที่เขย่าโลกประวัติศาสตร์จะมีอะไรบ้างไปชมกันครับ1. มนุษย์ต่างดาวโบราณมาสร้างสิ่งมหัศจรรย์ไว้บนโลกผลงานทางด้านสถาปัตยกรรมหรือสิ่งปลูกสร้างที่ดูเหมือนจะท้าทายความสามารถของมนุษย์ในสมัยโบราณมักจะถูกพูดถึงไปในทางที่ว่ามนุษย์ต่างดาวมีส่วนเกี่ยวข้องกับมันหนึ่งในตัวอย่างที่ชัดเจนคือเส้นนัชกาซึ่งบางก็ว่ามันถูกสร้างขึ้นเพื่อดึงความสนใจจากมนุษย์ต่างดาวบางก็ว่าเป็นรันเวย์สำหรับเอเลี่ยนในยุคโบราณที่มนุษย์สร้างขึ้นให้นักโบราณคดีเชื่อว่าผลงานสุดลึกลับที่อยู่กลางทะเลทรายในเปรูนี้ถูกสร้างขึ้นในระหว่างช่วง500 ปีก่อนคริสต์ศักราชจนถึงคริสต์ศักราชที่500พื้นที่แห่งนี้ถูกปกคลุมไปด้วยลวดลายและรูปทรงเรขาคณิตนับไม่ถ้วนไม่ว่าจะเป็นภาพที่แสดงให้เห็นชัดเจนว่าเป็นรูปของปลาลิงแมงมุมและแม้แต่รูปของมนุษย์ตลอดจนเส้นตรงขนาดยาวหลายสิบเส้นแต่สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือการออกแบบภาพเหล่านี้จำเป็นจะต้องมองจากที่สูงเท่านั้นแม้ว่าทางการเปรูจะทำการวิจัยอย่างหนักเกี่ยวกับเส้นนัสกาแต่ปริศนาของสิ่งนี้ก็ยังไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนในขณะที่กลุ่มหินหน้าตาประหลาดอย่าง Stonehenge ในอังกฤษก็ไม่มีเอกสารหรือหลักฐานที่ยืนยันเกี่ยวกับการสร้างทิ้งไว้เลยซึ่งก็ไม่ต่างจากโครงสร้างหินที่ยิ่งใหญ่ของปูมาปันกูทั้งหมดนี้ล้วนถูกพูดถึงว่านี่เป็นหลักฐานที่มนุษย์ต่างดาวได้ช่วยเหลือในการสร้างด้วยเทคโนโลยีจากนอกโลกนอกจากนี้สิ่งมหัศจรรย์ชื่อดังอีกหลายแห่งก็ยังถูกโยงไปถึงการสร้างโดยมนุษย์ต่างดาวเอาไว้ด้วยจากข้อมูลของจอร์โจเอซูคาลอสนักเขียนชาวสวิสกล่าวว่าในปัจจุบันวิศวกรสมัยใหม่หลายคนไม่เชื่อว่าเราจะสามารถสร้างมหาพีระมิดด้วยเทคนิคเดิมขึ้นมาใหม่ได้อย่างรวดเร็วและผู้เชี่ยวชาญในวิชาโบราณวัตถุของอียิปต์เผยว่ากลุ่มพีระมิดแห่งกิซ่านั้นสร้างเสร็จประมาณ 2,500 ปีก่อนคริสตกาลและใช้เวลาในการสร้างเพียง 10-20 ปีเท่านั้นด้วยเหตุนี้จึงทำให้มีทฤษฎีสมคบคิดที่ว่ามันถูกสร้างขึ้นด้วยความช่วยเหลือของมนุษย์ต่างดาวในขณะเดียวกันพีระมิดเตโอติโอกันซึ่งเป็นอีกหนึ่งพีระมิดที่น่าทึ่งที่สุดในโลกของเม็กซิโกโบราณที่ถูกโยงด้วยทฤษฎีสมคบคิดที่เชื่อกันว่าสิ่งมีชีวิตนอกโลกนั้นได้มาสอนทักษะให้แก่ชาวอียิปต์โบราณและชาวเตโอติโอกันเพื่อสร้างพีระมิดในแบบเดียวกันขึ้นมานั่นเอง 2. สิ่งประดิษฐ์และอุปกรณ์ของมนุษย์ต่างดาวโบราณในปี 1890 ที่โคลัมเบียมีการค้นพบวัตถุโบราณที่เป็นวัสดุทองคำอยู่บนหลุมฝังศพซึ่งวัตถุโบราณนี้มีลักษณะคล้ายกับเครื่องบินในยุคสมัยใหม่โดยประกอบไปด้วยปีก2ข้างครีบหางที่ตั้งตรงและลำตัวแบบเครื่องบินทางด้านนักเขียนแนวโบราณคดีอย่างเซซาเรียซิสตินกล่าวว่าประติมากรรมชิ้นนี้เป็นสิ่งของโบราณซึ่งเป็นของชาวกิมบายาที่มักจะสร้างสิ่งประดิษฐ์ทองคำจำนวนมากที่มีลักษณะเป็นตัวแทนของสัตว์ต่างๆที่มีครีบและปีกแต่บางคนก็เชื่อว่ามันเป็นรูปร่างของเครื่องบินที่อารยธรรมของพวกเขาอาจจะเคยเห็นหรือบางคนก็ได้ตั้งข้อสังเกตว่าเหตุใดอารยธรรมโบราณนี้จึงสามารถรับแนวคิดชั้นสูงเกี่ยวกับกลไกสำคัญสำหรับเครื่องบินได้จึงทำให้เกิดการตั้งทฤษฎีสมคบคิดที่ว่าสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้เป็นหลักฐานที่บันทึกถึงการมาเยือนจากต่างดาวนี่ไม่ใช่ครั้งเดียวที่มนุษย์ได้ค้นพบสิ่งประดิษฐ์ที่ล้ำเกินยุคจนคิดว่ามาจากนอกโลกซึ่งในปี 1901 นักดำน้ำนอกชายฝั่งแอนติคิเทราได้ค้นพบกล่องปริศนาท่ามกลางซากเรืออับปางและเกือบ50 ปีต่อมาทีมนักวิทยาศาสตร์ก็ได้ทำการเอ็กซเรย์กล่องจนได้ค้นพบว่ากล่องนี้มีกลไกการทำงานที่ซับซ้อนซึ่งประกอบด้วยเฟืองทองแดงกว่า30 ชิ้นนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามันถูกสร้างขึ้นในระหว่าง205 ปีก่อนคริสต์ศักราชจนถึง60 ปีก่อนคริสต์ศักราชและอาจทำหน้าที่ติดตามตำแหน่งของดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ผ่านระบบสุริยะอย่างไรก็ตามมีการกล่าวว่าอุปกรณ์ที่คล้ายคอมพิวเตอร์ขั้นสูงชิ้นนี้ไม่สามารถสร้างขึ้นได้ด้วยเทคโนโลยีของยุคนั้นจึงทำให้เกิดการตั้งสมมติฐานถึงสายสัมพันธ์ของโลกกับมนุษย์ต่างดาวตามมานอกจากนี้การใช้เทคโนโลยีขั้นสูงจากมนุษย์ต่างดาวเพื่อช่วยสร้างสิ่งประดิษฐ์ยังถูกพูดถึงในแผนที่จากศตวรรษที่ 16 อีกด้วยซึ่งเป็นแผนที่บนหนังสัตว์ที่นักประวัติศาสตร์ได้ค้นพบในปี 1929 โดยระบุว่าเป็นของพิริลิส
นักเดินเรือในยุคนั้นซึ่งสิ่งที่พบบนแผนที่นั้นดูเหมือนจะเป็นภาพชายฝั่งแอนตาร์กติกาที่ไม่มีแผ่นน้ำแข็งปกคลุมและแผนที่นี้ก็ถูกเขียนขึ้นก่อนที่การค้นพบแผ่นดินใหม่จะเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางนั่นจึงทำให้เกิดทฤษฎีสมคบคิดดังกล่าว 3. มนุษย์ต่างดาวโบราณกับความเชื่อทางศาสนาในปี 1968 นักเขียนชาวสวิสอย่างอิลิช ฟอน ดานิเกนได้ตีพิมพ์หนังสือที่ชื่อ Chariots of the Gods เพื่อพยายามพิสูจน์ว่ามนุษย์ต่างดาวเคยมาเยือนโลกเมื่อหลายพันปีก่อนในงานเขียนของเขาได้ตั้งข้อสังเกตว่าศาสนาหลักๆในโลกของเรามักจะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของบุคคลจากสวงสวรรค์ที่มาเยือนโลกจนทำให้เขาเริ่มตั้งทฤษฎีสมคบคิดที่ว่ามนุษย์ต่างดาวอาจจะมาเยือนอารยธรรมโบราณที่ต้อนรับพวกเขาในฐานะเทพเจ้าก็เป็นได้เนื่องจากเรื่องราวส่วนใหญ่จะพรรณนาถึงเทพที่ลงมาจากสวรรค์เพื่อสื่อสารกับวัฒนธรรมโบราณและก็ได้หายตัวไปพร้อมกับคำสัญญาที่จะกลับมาในอนาคตอันไกลโพ้นหนึ่งในตัวอย่างที่มาจากงานเขียนในภาษาสันสกฤตที่มีอายุกว่า 5,000 ปีก็ได้มีการกล่าวถึงวิมานหรือยานพาหนะที่บินได้เหมือนเครื่องบินสมัยใหม่ที่มีความกว้างมากกว่า100ฟุตเอาไว้นอกจากนี้ในหนังสือเอเซเคียลหรือ The Book of Ezekiel หนึ่งในหนังสือคำทำนายที่สำคัญของพันธสัญญาเดิมได้ระบุถึงสิ่งมีชีวิตในรูปแบบต่างๆที่มาเยือนโลกด้วยยานพาหนะที่มีลักษณะเป็นกงล้อที่ซ้อนกันเอาไว้ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ทฤษฎีสมคบคิดนี้ได้แสดงให้เห็นว่ามนุษย์ในอารยธรรมโบราณอาจจะตีความว่ามนุษย์ต่างดาวที่พวกเขาพบนั้นคือเทพเจ้าเนื่องจากวัฒนธรรมของพวกเขาไม่สามารถอธิบายเทคโนโลยีขั้นสูงดังกล่าวได้ 4. บุคคลในอารยธรรมโบราณใกล้ชิดกับมนุษย์ต่างดาวแม้ว่านักโบราณคดีส่วนใหญ่จะเชื่อว่าชาวอียิปต์โบราณได้ใช้คบเพลิงเพื่อจุดไฟให้แสงสว่างภายในสุสานของพวกเขาแต่บางคนก็ระบุว่าหลักฐานที่เป็นอักษรภาพภายในวิหารเดนเดราได้แสดงให้รู้ว่าชาวอียิปต์โบราณได้รับแสงสว่างที่มาจากหลอดไฟซึ่งการกล่าวอ้างนี้ได้ชี้ไปที่หลักฐานบนอักษรภาพภายในวิหารซึ่งผู้กล่าวอ้างเชื่อว่าเป็นอุปกรณ์คล้ายหลอดไฟที่มีเส้นใยสิ่งนี้ก็นำไปสู่ทฤษฎีสมคบคิดที่ว่ามนุษย์ต่างดาวได้มอบไฟฟ้าเพื่อเป็นของขวัญให้กับชาวอียิปต์โบราณและให้เก็บเป็นความลับไว้ที่วิหารเดนเดรานั่นเองจากกรณีดังกล่าวจะพบว่าหลักฐานสุดแปลกประหลาดที่ปรากฏบนผนังจากยุคโบราณอาจสร้างความสงสัยให้มนุษย์ยุคหลังได้และอีกหนึ่งตัวอย่างก็คือภาพศิลปะสกัดหินในรัฐยูทาห์ที่แสดงให้เห็นในภาพบนฝาผนังว่าเป็นสัตว์ประหลาดที่สวมหมวกและมีหนวดซึ่งก็นำไปสู่การจินตนาการถึงมนุษย์ต่างดาวในสมัยโบราณอีกด้วยนอกจากนี้การแกะสลักภาพที่สื่อสารได้อย่างชัดเจนถึงเรื่องนอกโลกอาจจะอยู่บนฝาโลงศพของปาคาวมหาราชผู้ปกครองชาวมายาในศตวรรษที่ 7ซึ่งมีการแกะสลักที่แสดงถึงการส่งเขาขึ้นสู่อวกาศจนทำให้เกิดความเชื่อที่ว่าเขาเป็นคนจากนอกโลกอย่างไรก็ตามไม่เพียงแต่ผู้ปกครองเท่านั้นเพราะยังมีทฤษฎีสมคบคิดที่บอกว่าชาวมายาส่วนใหญ่นั้นก็เป็นมนุษย์ต่างดาวอีกด้วยเนื่องจากชาวมายาได้พัฒนาระบบปฏิทินระบบคณิตศาสตร์การมีภาษาที่ก้าวหน้าและการมีบุคคลที่หมกมุ่นอยู่แต่กับดวงดาวรวมไปถึงการที่อารยธรรมได้หายตัวไปอย่างลึกลับเมื่อประมาณค.ศ. ที่ 500ด้วยเหตุนี้จึงทำให้หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเกิดทฤษฎีสมคบคิดที่ว่าชาวมายาเป็นมนุษย์ต่างดาวที่ตัดสินใจออกจากโลกในเวลานั้น